พบกับกุมารีเด็กหญิงร่างประทับของเทพเจ้าค่ะ So now she's dressing up. Yeah. How old is she? 5. And she got chosen. Yeah. She come outside in this home. I just continue my culture. กุมารีถ้าเธอได้ชายตามองใครแล้ว คนคนนั้นก็จะได้รับโชคมหาศาล Take this rice and do namaste. หลังจากได้รับการคัดเลือกเป็นกุมารีเท้าของเด็กหญิงก็ห้ามแตะพื้นอีกเลย นอกจากจะไม่ได้แสดงอารมณ์แล้วก็จะไม่สามารถพูดคุยกับเราได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยบ่ายนี้นะคะเราจะไปพบกับ former กุมารี Namaste. This is Shanira. Everything's over. So how did that feel? I felt like okay, someone should carry me again. ครั้งนี้มินกำลังจะเดินทางไปที่เนปาลเพื่อไปพบกับเทพเจ้าที่มีชีวิตหรือ Living Goddess ที่ชาวเนปาลเรียกเธอว่ากุมารีค่ะ โดยเชื่อกันว่ากุมารีถ้าเธอได้ชายตามองใครแล้วเนี่ยคนคนนั้นก็จะได้รับโชคอย่างมหาศาลแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กุมารีแสดงความรู้สึกอย่างการหัวเราะหรือร้องไห้ก็แปลว่าคนคนนั้นจะได้รับโชคร้ายมหาศาลเช่นกันค่ะโดยกุมารีคือเด็กหญิงบริสุทธิ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้กลายมาเป็นร่างอวตารของเทพีเตราจูหรือเจ้าแม่กาลีตั้งแต่วัย 2-3 ขวบค่ะโดยเด็กหญิงที่จะมาเป็นกุมารีได้นั้นอันดับแรกเธอต้องเกิดในตระกูลสากยะซึ่งเป็นตระกูลของพระพุทธเจ้าและนอกจากนั้นเธอก็ยังต้องผ่านการคัดเลือกและแบบทดสอบอีกมากมายค่ะหลังจากเด็กหญิงได้รับการคัดเลือกเป็นกุมารีแล้วทั้งเธอและครอบครัวก็จะต้องถูกย้ายเข้าไปอยู่ในวังหรือในบ้านที่กำหนดไว้แล้วและหลังจากนั้นเท้าของเด็กหญิงก็ห้ามแตะพื้นอีกเลยเธอห้ามแสดงความรู้สึกและตัวของเธอห้ามออกจากพระราชวังจนถึงวันที่เธอจะพ้นตำแหน่งซึ่งก็คือวันที่เลือดออกจากร่างกายอย่างเช่นการมีประจำเดือนหรือการเกิดอุบัติเหตุค่ะนั่นแปลว่าเด็กหญิงที่มาเป็นกุมารีเธอจะใช้ชีวิตในช่วงปีแรกอย่างเทพเจ้าแต่หลังจากที่เธอเข้าช่วงวัยรุ่นแล้วเธอก็จะต้องปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่เพราะเธอจะต้องทิ้งการเป็นเทพเจ้ามาสู่การเป็นสามัญชนอีกครั้งซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเรื่องราวของเทพเจ้าที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางมนุษย์อย่างกุมารีจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะไปพบกับกุมารีที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอยู่และกุมารีคนที่พ้นจากตำแหน่งและกลับมาใช้ชีวิตสามัญชนแล้วค่ะป่ะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วทำไมอ่ะ ม้าจะฝึกเอลซ่าต่อสิ เอลซ่าแบบม้าสำคัญกว่าทริปเนปาลของมิ้นเหรอคะ ม้าจะไปเที่ยวยุโรปกับเพื่อนอ่ะมันก็ต้องฝึกไว้ดิ จะไปไหน ไปอังกฤษไปต้องอิตาลีอะไรสิ แล้วฝึกไปถึงไหนแล้วไหนเดอเซไหนเดอเซไหนเดอเซไหนดูซิว่าเดี๋ยวนี้เอลซ่าของมามเก่งไปถึงไหนกันแล้วเชียร์ฝึกทุกวันปะเนี่ย ทำไมหัวเราะอะไรเอลซ่าสปีกเขาเป็นแอปที่ใช้เทคโนโลยี AI แบบติดท็อป 5 ของโลกในการที่เขาจะฟังเสียงเราอะแบบละเอียดยิบเลยเอลซ่าร้องไห้แล้วนึงเริ่มการฝึกฝนหน่อยดูซิปรับระดับสูงค่ะฟัง Knife, knife knock, knock funnel analysis, final analysis คุณเป็นใครครับเนี่ย produce โอ้ย success เขียวหมดขาว experience, experience โอ้โหแป๊บนึงเห็นไหมเห็นไหมคะ มีนะมีส้มไว้ส้ม นี่เขาจะมีเขียวคืออะไร เขียวดี ถูกหมด ส้มคือ ดี กลางๆแบบนิดนึง ผิด แดงคือผิด ฟังอีกรอบ experience, experience ผิดนิดนึงมันต้องแต่นี่ปากคุณควรปิดมิดเวลาออกเสียงลองสิ experience, experience ยังผิดอีกไหม เรามาลองอันนี้ดีกว่า
library ของมาเป็นไงมั่ง Library. ถ้าใครจำได้ตอนนั้นมาทำไม ไม่ได้เลย library เราลิ้นพันกันนะ library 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 แต่ตอนนี้ได้แล้วต้องฝึกไว้เพราะว่าเราไปอังกฤษเราอยากจะไปไหน I would like to go to library Library. library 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 เราเห็นพัฒนาการของเขาจริงๆขอบคุณค่ะคุณแม่ มาดูไหมคะตอนเนี้ยเอลซ่าเขาไม่ได้มีแค่เอลซ่าโปรนะของนี้มันเป็นเอลซ่าพรีเมียมนะมันจะมีเสริมขึ้นมาก็คือเอลซ่า AI คือมันใช้สำหรับเป็นเหมือนโรลเพลย์อะฝึกบทสนทนามินจะลองวางสนทนาที่มินจะไปสัมภาษณ์กุมารีว่าเป็นยังไงก็ไปอย่างนี้เลยเข้าไปปุ๊บ Hi. Welcome to Elsa AI. นี่เขาก็จะมีให้เลือกก็แบบอยากแบบ catch up with friends หรือว่าคุยกับแบบคนขายว่าจะถาม direction หรือเป็นแบบ interview หรือว่าจะแบบ surprise me ก็ได้หรอกหรือจะเป็น my own scenario ก็คือให้ฉันเลือกเองมินก็คือจะเลือก my own scenario What kind of role play activity would you like to do? interviewing an ex Kumari the goddess of Nepal That sounds like an interesting scenario. The scene takes place in a TV studio where you are a journalist interviewing me, the ex-goddess of Nepal. Hello, thank you for having me here today. I'm happy to share my story with you Do you remember how your life was during being a Kumari Yes, being a Kumari was a unique and privileged experience. แล้วเวลาถ้าเราแบบติดขัดตรงไหนอะเราก็สามารถคลิกไอคอนนี้ได้เลยไอคอนไฟเนี่ยเพื่อดูคำแนะนำได้ลองแบบเลือกดูคำตอบมันก็จะมีให้เราแบบเหมือนแนะนำเหมือนบางทีเราบอกเราจะไปทางไหนต่อดีเขาตอบมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะจบ role play นะคะ Role play completed. Well done. We are computing your feedback. แล้วหลังจากนั้นนะเขาก็จะให้ฟีดแบ็กเรามาด้วยว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันสนุกมากคือมิงตอนมันเล่นครั้งแรกแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นใครก็ได้ เราจะจีบหนุ่มยังไงก็สามารถฝึกได้เลยแล้วนอกจากนั้นน่ะอีกอย่างที่เพิ่มมาคือในของ Elsa Premium มันคือ speech analyzer ซึ่งมันจะอยู่บนหน้าเว็บเท่านั้นเราจะสามารถอัดเสียงเข้าไปใช่ไหมแล้วเขาก็จะวิเคราะห์ออกมาเลยหมดเลยว่าแบบเฮ้ยต้องแนะนำแก้ไขการพูดยังไงบอกเลยว่า Elsa Premium อ่ะมันก็จะครอบคลุมการฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงตอนนี้นะคะก็มีโค้ดให้ด้วยมาก็มีโค้ดให้โค้ดง่ายๆเลยคืออะไรรู้ไหมมิ้นนะคะเพื่อรับโปรโมชั่นนะเมื่อเราอัปเกรดจาก Elsa Pro หรือว่าจะสมัคร Elsa Premium ก็ได้นั่นแหละค่ะปะเดี๋ยวมิ้นไปในป่าแหละไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากเลย แค่กลับมาก็ดีใจแล้วมั้งรอดฝึกต่อไปค่ะ So now we are going to Batan. Batan, yeah. And the area is called Gabahal. Because I heard like in Kathmandu, you cannot photograph her at all or like take video or anything unless she's like outside. Oh, yeah. So in Kathmandu, the Kumari comes out once in a while. Very rarely. You can see her very rare. That also mostly in the evening time. Every day? Not every day, but there's no consolidated time schedule for Kumari, but sometimes if you're lucky enough. All depends on luck, isn't it? Yes, it does. ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เขตที่ชื่อว่าปาตานนะคะโดยบอกว่ามันจะสามารถถ่ายมาได้นะถ้าเราโชคดีนะคะ ก็จริงๆกุมารีเนี่ยจะได้รับคัดเลือกตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบเนื่องจากว่าจะต้องเป็นเด็กที่บริสุทธิ์มีฟันครบ20ซี่คือฟันยังไม่หลุดร่างกายเนี่ยจะต้องไม่มีบาดแผลอะไรเลยค่ะแล้วการคัดเลือกเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องของพื้นดวงรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็รวมไปถึงความนิ่งความไม่หวาดกลัวอะไรด้วยซึ่งได้ยินมาว่าจริงๆเรื่องการทดสอบเนี่ยจะมีการเอาศพควายอะไรต่างๆมาให้เด็กๆที่ต้องได้รับการคัดเลือกเนี่ยเห็นแล้วถ้าคนไหนไม่แสดงความหวาดกลัวเนี่ยคนนั้นก็ถือว่าผ่าน
ไปรอบต่อไปอะไรต่างๆนี้นะคะก็ทันทีที่เด็กคนนี้เนี่ยได้รับเลือกเป็นกุมารีก็จะต้องออกจากบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่วังแล้วเธอก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากวังอีกเลยยกเว้นในพิธีกรรมต่างๆซึ่งก็1 ปีเนี่ยจะมีแค่14 ครั้งเท่านั้นนะและนอกจากนี้นะคะก็กุมารีเนี่ยจะต้องไม่เลือดตกยางออกถ้าเลือดตกยางออกเมื่อไหร่ไม่ว่าจะมีประจำเดือนหรือว่ามีบาดแผลก็จะถือว่าหมดตำแหน่งทันทีดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เท้าสัมผัสพื้นเลยโดยไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยก็จะมีคุณพ่ออุ้มมีเสลี่ยงแตกออกมานะคะจริงๆแล้วคนนอกเนี่ยมองเรื่องกุมารีนะว่าเป็นอาจจะมองว่าเป็นการทรมานทารุณกรรมเด็กเนาะเนื่องจากว่าวันที่กุมารีประจำเดือนมาปุ๊บหรือเลือดตกยางออกปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็คือเป็นคนสามัญออกไปใช้ชีวิตในสังคมทันทีซึ่งเราต้องจำไว้ก่อนนะว่าปกติกุมารีจะเป็นตั้งแต่ 2-3 ขวบจนถึงประมาณ10กว่าก็รวมเวลา 8-10 ปีนะคะการกลับไปสู่สังคมเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะแต่ในมุมมองทางวัฒนธรรมของเนปาลเนี่ยเขาก็ถือว่าอันนี้คือวิถีชีวิตคือวัฒนธรรมของเขาอะซึ่งเราก็อาจจะไม่เรียกว่ายอมรับแต่เราเป็นคนนอกเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาอะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปพยายามขอถ่ายทำก่อนแล้วถ้าถ่ายทำได้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆตามมาค่ะบอกว่าเล่าสั้นๆเล่ายาวอย่านะคะThis one? Yeah, this one. นี่นะคะข้างหน้าจะมีเขียนนะคะเดี๋ยวเราต้องรอพบกุมารีประมาณ10 นาทีนะคะนี่ก็คือข้างหลังก็คือเหมือนเป็นที่พักของเธอนะซึ่งก็จะถูกเรียกว่าวังค่ะ คุณน้าคนนี้ลูกสาวเขาเคยเป็นกุมารีนะคุณน้าคนนี้ลูกสาวก็เคยเป็นกุมารีเช่นเดียวกันนะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับเขานะคะคุณนาที่อยู่ในวัดนะเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วกุมารีที่กาฐมานดุเนี่ยก็จะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะจริงๆการเข้าพบเนี่ยก็พอเป็นไปได้แต่ว่าก็ยากกว่าการถ่ายทำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะต่างจากกุมารีที่อื่นคือจะสตริกกว่าอย่างครอบครัวที่ดูแลกุมารีเนี่ยที่กาฐมานดุก็จะเป็นครอบครัวของกุมารีคนแรกแล้วก็จะสืบทอดกันมาเป็นครอบครัวนั้นเสมอโดยกุมารีที่กาฐมานดุเนี่ยก็ต้องจากบ้านมาอยู่ในวังนะคะในขณะที่กุมารีที่ปาตันนะคะก็จะมีครอบครัวเธอเนี่ยมาดูแลเธออยู่ข้างในนะคะแล้วจริงๆลักษณะเด่นของกุมารีที่มิ้นเคยเห็นในภาพถ่ายนะจะเป็นเด็กผู้หญิงหน้าสงบนิ่งเฉยมีการเพ้นตาที่3ลงบนหน้าผากใส่ชุดด้วยเสื้อผ้าสีแดงค่ะการเข้าพบกุมารีนั่นนะคะทุกคนจะต้องเขาเรียกอะไรคอยสังเกตreaction การตอบสนองกุมารีเสมอถ้ากุมารีเนี่ยรับของถวายแล้วก็มีใบหน้าเรียบเฉยก็คือว่าเราได้รับพรละแต่ว่าถ้ากุมารีหัวเราะร้องไห้นะแปลว่าเราก็จะโชคร้ายมากๆเลยค่ะจริงแล้วคือการเรียบเฉยเนี่ยการทำสิ่งนั้นเรียบเฉยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะนี่ค่ะปกติแล้วคือจะห้ามถ่ายวิดีโอข้างในนะแต่เราก็ขออนุญาตเราเรียบร้อยนะคะก็จะเข้ามาข้างในก็จะมีผนังต่างๆนะคะเดินเข้าไปกันค่ะถอดรองเท้าข้างบนจังเลยHi Namaste. Namaste Okay. Yeah, it's good
wait here? No, go inside, yeah. Okay. Where is your daughter? My this daughter, Oh, how old is she? 5. Five. One and a How many kids were? 5. 5 kids. Yeah. And she got chosen. Yeah. How long does it take, like the process of choosing? 2 weeks. 2 weeks. Yeah. And When you stay here until. 5 years ago, Uh-huh. this is last. She come outside in this home. And how many times she allowed to leave this house? 1 year, 13, 14 times. And now how old is she? It's 9.5, 10. Are you happy that you're? Yeah, I just continue my culture. Yeah, my grandfather, everybody continue this culture. Now this time, I'm continuing. ตอนนี้นะคะเธอกำลังแต่งตัวอยู่เนาะคือกุมารีเนี่ยนะคะจะเหมือนได้รับการดูแลแบบเจ้าหญิง ก็ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวอาบน้ำแม้กระทั่งการไม่เดินหรือการต้องอุ้มไปที่ต่างๆเนี่ยก็จะทำโดยครอบครัวของเธอนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณพ่อของเธอเนี่ยจะเป็นคนอุ้มเธอเข้ามาที่นี่เพราะว่ากุมารีเนี่ยนะคะด้วยความเป็นเทพเจ้าของเธอเนี่ยเท้าห้ามแตะพื้นตั้งแต่ที่ได้รับตำแหน่งเลยนะ Normally, how many people coming to see her each day? Before COVID, 150, 200. Nowadays less. Less. So People from around the Saturday, world? little bit more Saturday, and nowadays 50, 25 only. Okay. Who is helping her dressing up and everything? She herself. She do herself. Sometimes I and her father. Oh, okay. I thought Kumari has to be dressed by. Herself. Okay. Makeup also herself. Oh, that's so different from what I read. So now she's dressing up. Yeah, yeah. Okay. Oh, yeah. What did you? Yeah, come. What did you ask? To have said it, you. Oh, there you go. I don't know. I'm just looking. ด้านหลังมินนะคะก็คือคูมารีหรือ Living Goddess ของบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถวายแล้วก็ไปเหมือนรับพรจากเธอกันนะคะ First sit in here. Yeah, like me. Yeah. And first take water. Yeah. Okay. Yeah. You put whole body. Take this rice and do namaste. And you what you like? Yeah, your good job. Your mother, father, everybody good. Yeah. That's you. No, don't talk just in the heart. Yeah. This line.
ทำพิธีบูชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าตลอดพิธีกรรมเนาะคุมารีจะไม่ได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกก็เป็นหน้าที่นิ่งเฉย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดหวังจากคนที่เข้ามาเคารพเธอนะคะเนื่องจากว่าการที่เธอนิ่งเฉยเนี่ยแปลว่าคำขอและพรของเราเนี่ยก็จะเป็นจริงค่ะคุมารีเนี่ยนอกจากจะไม่ได้แสดงอารมณ์แล้วนะก็จะไม่สามารถพูดคุยกับเราได้ด้วยนะคะ เนื่องจากมันเป็นกฎข้อห้ามเนาะดังนั้นเนี่ยบ่ายนี้นะคะเราจะไปพบกับ former คุมารีคนที่เคยเป็นคุมารีมาก่อน เพื่อจะพูดคุยว่าณวันที่เธอได้รับเลือก แล้วก็ตลอดช่วงเวลาที่เป็นคุมารีไปจนถึงวันที่ต้องกลับไปเป็นสามัญชนเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอีกครั้งเนี่ยเธอรู้สึกยังไงแล้วเธอคิดกับวัฒนธรรมนี้ยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับเธอกันเขาชื่อว่าชานิราค่ะ Namaste. This is Shanira. Hi. Okay, yes. Like in my country. It's already filming? Yeah, it is a little bit. Is that okay? Yeah, sure. Okay. Hi, this is Chanira. I'm from Nepal. I'm one of the former living goddesses of Nepal. And what do you do now? Now I've already completed my master's in finance. I'm working as a credit analyst in a mortgage company. Wow! What a change, right? Yeah. What a change! So, do you still remember the first day that you get chosen? I was only 5 years old when I was chosen, so I don't have like much memories on that day. But as I have heard from my parents, I do have some memories. Yeah. Basically, it was only 1 year or 2 years later that I realized that I was a special person, different from other girls, and I really liked what I was doing because all other girls, they go to school and they do everything, but as a goddess, like I am different from others, right? I have to like stay inside the home, and the teacher comes in and lots of people are coming in just to see you. It's a total different experience, so blessed to become one. How long had you been married? I was selected at the age of 5, and I retired when I was almost like 14 or 15, so it's like 9 or 10 years almost. That's a long time. It is a long time. Yeah. But then during that time, you have, like normal kid would have, like friends, and then you go out, and then do you miss that, or do you? We don't actually miss it. Like there's a whole different lifestyle as a goddess. Like initially in past, like people used to think that Kumaris should not have friends. Because she's treated as a goddess. Just feel a lot goddess, right? But like with the modernity and with the change, the Kumari culture is being more lenient. So now like she can have friends. Where like the school, which sends the teacher to her in the palace, they also bring in her classmates together. So like she can sit in a group and at least have some conversation and learn some social skills. It's becoming more easier for the Kumaris, and now the culture is like getting better day by day, I would say. Yeah. During the time that you were Kumari, do you feel like the power or anything? When you wear the ornaments and when you are in the full attire, it's like we believe that the goddess is inside us, right? So at that time when someone comes and pray to you, it's like you feel more connection to the God, and it's like you feel that you can hear the prayers and you can transfer it to the Supreme Being and make it come true. Ever happened to you that you start crying? And suddenly one day I started crying for no reason, and people believe that it's bad, it's a bad sign for the country that possible. But then I was still like crying on continuously for 4 days. On the 4th day, I heard that the king and his entire family was like killed by someone, and that's still mystery.
a country shaken, shocked, and in turmoil by the massacre of its royal family. When I heard that news, I suddenly stopped crying and I said that okay, now my duty is over. So at the moment that because one day you Yeah. knew already that one day everything's be over. So how did that feel? Yeah, I knew that I cannot be the Kumari forever. I was mentally like preparing for the day that okay, I would be, I have to go back to the world. But then when that day came, it was kind of strange for me. I was just wondering how I would be able to cope with new people and learn everything. So like basically being normal was kind of really abnormal Yes, stage right. for me. Exactly. And like walking on my own. Yes, like a family because had to walk. It was. I felt like okay, someone should carry me again. But then like I have a very supportive parents and my family, so they had to hold my hands and like take me to new places every week, and was like slowly and gradually I could go on my own and like shopping for the first time, everything for the first time. Like it's Otherwise, normally you wear just red, right? just the red. Oh, you still wear red now. So that's just a coincidence. Still remember when you have to go through the test and all that? So basically, I would say you can categorize the selection round in two phases. So in the community, like they will form a team, the selection team, including astrologers. Like to check the stars of Yeah, your birth. stars. Yeah, all the girls like from maybe 2 to 6 or something like that. The priest will spell some magic into some grains of rice, and then they will ask to hold those rice grains to the kids. Like we have to hold it for like 2 minutes or just like 3 minutes. Then what happens is the one who is like liked by the goddess, she starts becoming stable, and her face appears red and she looks powerful, whereas the others who's not liked by the goddess, they will act as a kid and just like cry or Like a just run 5 years old. away. In the next round we have a physical test. Yeah. Like the wife of the priest will also be in the selection team. She will like take us to a room one by one, and then she will like take off our clothes. She will be checking if we have any scars, any birthmarks, or any cuts, wounds that can like disqualify us from the process. So basically we have 32 perfections in our historical books. The one who have the most of those traits will be like chosen as Kumari. This is my aunt. She's also a Kumari, now long life Kumari. It's like this is one of the very unique case in Kumari's history. Like Kumaris basically are replaced when they have her first period, right? But in her case, she never had her period. So she remained the official Kumari for around 30 years. How old is she now? I think she's 71. Oh, it's a family of Kumari here. No, just this. I think this is the only family who has like 2 Kumaris in the house. That's very special. Special, yeah. ตอนนี้ชานิดาก็ไปถามคุณน้าของเธอก่อนว่าจะขอให้มิ้นกับเพชรเนี่ยเข้าไปพบได้ไหมคุณน้าของเธอเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร the oldest living goddess นะคะเป็นคุมารีที่อายุเยอะที่สุดแล้วก็จะเป็นคุมารีไปตลอดชีวิตด้วยค่ะเนื่องจากเธอไม่เคยมีจำเดือนนะเดี๋ยวเรารอไปเจอนะคะ what do you like to say to people that watching this, like learning about Kumari? So yeah, so for those who are like
want to learn about the Kumari culture, I would say that every country, they have their own culture and which has their own significance, right? So it feels really bad like when people make comments without doing an in-depth study on the research, and they make their judgment based on whatever information is available on the internet. So I would like to request those all to come and explore our culture, have some studies, and then make comments on that. And also I just want to wish everyone a lot of good fortune, good luck and everything. So that's all.